أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا عليم علمني من علمك ما ترضى به عني ولا تؤاخذني بما تعلمه مني يا حليم خلقني بخلق الحليم وحققني بحقائق العلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين كتاب التحقيق الوافي على منية المصلي หน้าที่34นะพูดถึงเรื่องละหมาดฟัรดู5เวลานะยาอิตูซุฮรีนะละหมาดฟัรดูซุฮรีนั้นนะเลข1 permulaan waktu zuhri itu permulaan waktu zuhri ialah bermulanya dari gelincir matahari dari tengah langit dan berpanjangannya waktu zuhri itu hingga jadilah bayangan sesuatu itu seumpamanya nahเวลาของละหมาดฟัรดูซุฮรีนั้นเข้าเวลาเมื่อนะgelincir matahariนะพระอาทิตย์คล้อยนะ daripada tengah langit ก็คือเลยเที่ยงไปแล้วนะเมื่ออาทิตย์เลยเที่ยงไปแล้ว dan berpanjangannya waktu zuhri itu และเวลาซุฮรีนั้นจะยาวออกไปhingga jadilah bayangan sesuatu itu seumpamanya จนกระทั่งว่าเงาของวัตถุหนึ่งนั้นมันยาวเท่ากับตัวมันเองก็คือถ้าหากว่าเอาวัตถุหนึ่งตั้งในแนวตั้งนะแล้วก็เงาที่มันทอดยาวลงไปบนพื้นนะมีความยาวเท่ากับตัวของวัตถุนั้นก็คือถ้าหากว่าเอาวัตถุนั้นปรับให้มันอยู่ในแนวราบในแนวทิศของเงานั้นมันขนาดมันเท่ากันขนาดของเงากับขนาดของวัตถุนั้นพอเวลาเลยตรงนั้นแล้วพอก็เท่ากับหมดเวลาซุฮรีแล้วนะdalilnya seperti berikut นะหลักฐานในเรื่องนี้ดังเช่นนะหลักฐานนั้นที่1ก็คือdari Abdullah bin Umar bin As นะรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะจากท่านอิบนุอุมัรนะbahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ท่านรอซูลุลลอฮ์ sallallahu alaihi wasallam bersabda ได้กล่าวว่า waktu zuhri idza zalat asy-syamsu ma lam yahdur al-'asr นะ maksudnya ความหมายของหะดีษนี้ก็คือ waktu zuhri itu ialah ketika gelincir matahari selama tiada masuk waktu asri เวลาของซุฮรีเวลาของละหมาดซุฮรีนั้นก็คือขณะที่ดวงอาทิตย์นั้นได้คล้อยเลยเที่ยงไปแล้วนะselama tiada masuk waktu asri จวบจนกระทั่งว่ามันยังไม่เข้าเวลาอัสรีนั่นแหละก็ยังละหมาดซุฮรีได้นะอันนี้ตามหะดีษริวายะห์โดยท่านมุสลิมนะหะดีษนี้รายงานโดยท่านมุสลิมรายงานโดยท่านอบูดาวูดนะรายงานโดยท่านอะห์มัดรายงานโดยท่านอัตตยาลิซีนะแล้วก็รายงานโดยอัตตอฮาวีรายงานโดยไบฮะกีหลายท่านนะรายงานนะหะดีษหลักฐานที่2ก็คือdari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuรายงานจากท่านญาบิรนะบินอับดุลลอฮ์ว่าฟะศ็อลลัซซุฮรอฮีนาซาลัตอัชชัมซุmaksudnyaเป้าหมายของหะดีษนี้ก็คือ lalu bersalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuhri ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้ทำการละหมาดซุฮรีketika gelincir matahari ในขณะที่ดวงอาทิตย์นั้นได้คล้อยดวงตะวันคล้อยไปแล้วเลยเที่ยงไปแล้วนะหะดีษนี้รายงานโดยท่านนาซาอีรายงานโดยติรมิซีรายงานโดยอะห์มัดรายงานโดยฮะกิมรายงานโดยท่านไบฮะกีนะมาบะฮัสซุนสุนัตดิตะเกียรกันซุฮรีอันนี้จะทำการบะฮัสเกี่ยวกับเรื่องสุนัตให้ทำการล่าช้าในเรื่องของละหมาดซุฮรีนะpara fuqaha berpendapat bahwa disunatkan takhir salat zuhri pada awal waktu บรรดาฟุกะฮะบรรดาอุลามะฟิกนั้นได้มีทัศนะว่าแท้จริงแล้วสุนัตให้ทำการล่าช้าและละหมาดสุนัตซุฮรีละหมาดฟัรดูซุฮรีนั้นในช่วงเริ่มของเวลานั้น pada awal waktu นั้น ketika terlalu panas ในขณะที่
ความร้อนมันได้ผ่านไปdan bersangatan panas ในขณะที่ความร้อนนั้นมันกำลังร้อนระอุนั้นให้ราชาไปนิดนึง sehingga tidak hilanglah khusyuknya ก็คือถ้าหากหมายความว่าถ้าหากว่าความร้อนน่ะมันมากเกินไปมันก็ทำให้ไม่กุชัวก็รอให้อากาศมันเย็นลงสักนิดหนึ่งจนกระทั่งว่ามันความร้อนนั้นมันไม่ได้ทำให้กุชัวนั้นหายไปนั่นแหละdan disunatkan mensegerakan solat zuhri pada lain daripada demikian itu แต่สุนัตให้ทำการละหมาดซุฮรีนั้นให้รวดเร็วนะถ้าหากว่าไม่มีภาวะดังกล่าวนะไม่มีภาวะที่มันร้อนเกินไปนั่นแหละแบบนั้นก็ให้รีบละหมาดนะแต่ถ้าหากร้อนเกินไปให้รอให้มันความร้อนมันลดลงสักนิดนึงdalilnya seperti berikut นะdalil อันนี้dalil ในเรื่องนี้หลักฐานในเรื่องนี้ก็ดังเช่นนะต่อไปนี้หะดีษที่1 dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda นะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าidas taddal harru fa abridu bis shalah fa inna shiddatal harri min fayhil jahannam maksudnya apabila terlalu panas hendaklah kamu abrodkan dengan salah. Nah, sesungguhnya terlalu panas itu adalah dari kepanasan hawa neraka Jahannam ก็คือเมื่อไรก็ตามที่อากาศมันร้อนมากนั้นให้ท่านนั้นได้ทำการล่าช้าแล้วนะในการละหมาดซุฮรีนั้นแท้จริงแล้วอากาศที่มันร้อนระอุอันนั้นจากความร้อนของไอของอะไรล่ะนรกยะฮันนัมนะหะดีษริวายะห์บุคอรีนะรายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีรายงานโดยมุสลิมรายงานโดยอบูดาวูดรายงานโดยติรมิซีรายงานโดยนะซาอีรายงานโดยท่านอะห์มัดนะไม่ได้บอกสานะหะดีษนะหะดีษที่2 dari Anas radhiyallahu anhu จากท่านอานัสradhiyallahu anhu ได้กล่าวว่าberkata นะท่านได้กล่าวว่าkana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza taddal barru bakkara bis salati wa idza taddal harru abrada bis salah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila terlalu sejuk beliau melakukan solatnya dengan segera ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศมันเย็นนะท่านก็จะทำการละหมาดโดยเร็วนะรีบละหมาดนะ sebaliknya apabila terlalu panas beliau mentakhirkan solatnya hingga sejuk แต่ในทางตรงข้ามก็คือถ้าหากว่าอากาศมันร้อนท่านก็จะทำการล่าช้าในการที่จะทำการละหมาดรอจนกระทั่งว่ามันอากาศมันเย็นลงหะดีษริวายะห์บุคอรีนะรายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีนั้นจบไปแล้วตรงนั้นนะเพราะขึ้นหน้า35นั้นด้านอัสรีนี้เข้าเวลาวักตุอัสรีนะวักตุอัสรีนั้นมีเลข1อยู่ข้างล่างนั้นawan waktu asri itu kemudian daripada keluar waktu zuhri นะก็คือเริ่มต้นของการละหมาดอัสรีเวลาของละหมาดอัสรีนั้นเริ่มต้นเข้าเวลาเมื่อกลวาร์วักตุซุรีเมื่อหมดเวลาซุรีนั่นแหละพอพ้นเวลาซุรีนั้นก็เข้าสู่เวลาอัสรี dan berpanjangannya hingga jatuh matahari เวลาของละหมาดวักตุอัสรีนั้นยาวออกไปจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตก dalilnya seperti tertanya di bawah ternyata di bawah หลักฐานในเรื่องนี้ก็ดังที่จะปรากฏดังต่อไปนี้แหละนะหลักฐานที่1ก็คือหะดีษdari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ท่านหญิงและท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้กล่าวว่าwa waqtul asri ma lam tasfarrash syamsu maksudnyaเป้าหมายของหะดีษนี้ก็คือwaktu asri itu selama tidak kuning cahaya matahari นะเวลาของอัสรีนั้นนะ
จะยังคงอยู่จวบจนกระทั่งคือมันยังคงมีอยู่สลามอตีดะกูนิ่งจนกระทั่งว่าแสงสีเหลืองของมันจนกระทั่งเห็นแสงสีเหลืองของดวงอาทิตย์เลยนะก็คือดวงอาทิตย์ตกแล้วนะหะดีษรายงานโดยท่านมุสลิมรายงานโดยอบูดาวูดรายงานโดยอิหม่ามอะห์มัดรายงานโดยท่านบัยฮะกีหลักฐานที่สองdari Jabir bin Abdullah จากท่านจาบิรบินอับดุลลอฮ์ฟาซัลลัลอัศรอฮีนาซาราซิลลุกุลลุชัยอินมิสลาฮูmaksudnya เป้าหมายของหะดีษนี้ก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมRasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan solat asriyah ketika jadilah bayangan tiap-tiap sewaktu itu seumpamanya ก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการละหมาดอัสรีนั้นในขณะที่เงาของทุกสิ่งนั้นมันเท่าความยาวของมันนั้นเท่ากับตัวมันเองจะเริ่มละหมาดอัสรีตอนนั้นนะหะดีษริวายะห์นาซาอีหะดีษนี้รายงานโดยท่านนาซาอีกิตาบมาวากิฟนะมาวากิฟรายงานโดยท่านติรมิซีรายงานโดยท่านฮากิมรายงานโดยท่านบัยฮะกีรายงานโดยท่านอะห์มัดนะหะดีษที่3 dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man adraka rak'atan minal asri qabla an taghrubu syamsu faqad adrakal asra maksudnya siapa yang dapat satu rakaat daripada solat asri sebelum jatuh matahari sesungguhnya ia telah dapat asrinya hadisนี้บอกว่าถ้าหากว่าใครคนหนึ่งนั้นเขาได้ทำการละหมาดได้1รอกอะห์ของละหมาดอัสรีนั้น sebelum jatuh matahari ในขณะที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกนะก็คือ sesungguhnya ia telah dapat asrinya เช่นนี้แล้วนะก็ถือว่าเขานั้นได้ละหมาดอัสรีเนี่ยตรงนี้เป็นที่มาหะดีษนี้ก็เป็นที่มาของการที่ว่าถ้าเราละหมาดช้าเช่นมันจะหมดเวลาแล้วนั้นเราละหมาดได้1วักได้1รอกอะห์นั้นก่อนที่จะหมดเวลาก็ถือว่าเราได้แล้วได้แล้วฟารดูนั้นนะหะดีษนี้ริวายะห์บุคอรีรายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมรายงานโดยใครอีกล่ะท่านนาซาอีและท่านอิหม่ามอะห์มัดนะbagi salat asri itu 5 waktu สำหรับละหมาดอัสรีนั้นมีด้วยกัน5เวลานะเวลาที่1นั้นวักตุฟาดิลัตเวลาที่1คือเวลาที่ประเสริฐนะเวลาที่ประเสริฐก็คืออาวาลวักตุญอก็คือช่วงแรกๆของละหมาดนั้นนั่นถือว่าเป็นเวลาที่ได้ฟาดิลัตเวลาที่ได้ผลบุญแล้วนะเวลาที่2วักตุอิจติยารberpanjangannya hingga jadilah panjangan sesuatu itu dua seumpamanya ก็คือตั้งแต่เริ่มเข้าเวลาตอนเริ่มเข้าเวลานั้นเป็นเวลาที่ได้ผลบุญนะเวลาอิจติยาดนี้ก็คือเวลานี้ตั้งแต่เงาของสิ่งหนึ่งนั้นมันไปถึง2เท่าของมันดูอุสมมโยก็คือตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งไปถึง2เท่าของเงาของวัตถุนั้นยาวเป็น2เท่าของขนาดความยาวของวัตถุนั่นแหละนะเวลาที่3วักตุยาวาสเวลาที่ฮารุสนะก็คือแฮงโงกูนิ่งมัตฮารีจนกระทั่งดวงอาทิตย์นั้นมันเหลืองนะเวลานั้นก็ถือว่าเวลาที่ฮารุสทำได้นะเวลาที่4วักตุยาวาสนะซะรตมักรุฮเวลาที่ฮารุสแต่ว่ามักรุฮแล้วแหละนะ ketika kuning matahari hingga jatuh matahari จนตั้งแต่ดวงอาทิตย์มันเหลืองจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกนะจนหมดเวลานั่นแหละนะวักตุอุซุรอันที่5วักตุอุซุรก็คือวักตุซุรี pada mereka yang jamu antara asar dan asri นะasar dan zuhri
วักตูซุฮรนั่นก็คือเวลาที่ทำการละหมาดก็คือเวลาที่ทำอัสรียามะนะกับอัสรีนั่นแหละนะก็คือเวลาอุซุรนั่นคือหมายถึงละหมาดอัสรีในเวลาของซุรีนะในขณะที่เราทำการละหมาดยามะและยามะตักดีมนะเอาอัสรีมาทำในซุรีนะอันนั้นเวลานั้นเป็นเวลาอุซุรนะนั่นจบไปทั้งนั้นนะหน้า37นั้นด้านมักริบนะและวักตุต่อไปคือวักตุมักริบนั้นเลข1ข้างล่างนั้นmasuk waktu salat maghrib itu dengan ngakak matahari dan berpanjangnya hingga gaib syafaq merah di tepi langitนะก็คือเวลาของมักริบนั้นเริ่มต้นเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกจนกระทั่งว่าแสงสีแดงที่ขอบฟ้านั้นหายไปนะชาฟักไหนก็หายไปแสงสีแดงที่ขอบฟ้าหายไปอันนั้นถือว่าหมดเวลามักริบนะหลักฐานในเรื่องนี้ก็คือหลักฐานที่1dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabdaท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าwa waqtu salatil maghribi idza ghabat asy-syamsu ma lam yasqut asyafaqu nah maksudnya waktu salat maghrib itu apabila jatuh matahari selama tiada jatuh syafaq merahเวลาของละหมาดมักริบนั้นก็คือเมื่อดวงอาทิตย์ตกนะและก็จะยาวไปจนกระทั่งว่าตราบใดที่มันยังไม่หมดนะแสงสีแดงตรงขอบฟ้านั่นแหละนะหะดีษริวายะห์มุสลิมหะดีษนี้รายงานจากท่านมุสลิมจากท่านอบูดาวูดจากท่านอะห์มัดจากท่านอัตตยาลิซีนะหะดีษที่2 dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu fa shallal maghriba hina wajabat asy-syamsu maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan salat maghrib ketika jatuh matahariท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้ทำการละหมาดมักริบเมื่อดวงอาทิตย์ตกนะหะดีษริวายะห์นาซาอีละหะดีษแล้วก็ท่านติรมิซีแล้วก็ท่านอะห์มัดท่านฮากิมdan Baihaqi faidahนะสิ่งที่ได้เป็นประโยชน์อันหนึ่งก็คือ sekiranya matahari jatuh pada satu negeri lalu bersolat seorang solat maghrib nah kemudian ianya musafir ke negeri lain nah tiba-tiba mendapat matahari belum lagi jatuh maka wajib diulangikan solatnyaนะอันนี้ก็คือถ้าหากว่าคนหนึ่งนั้นนะได้ทำการละหมาดที่เมืองหนึ่งโดยที่เมืองนี้เนี่ยดวงอาทิตย์ตกแล้วนะดวงอาทิตย์ตกแล้วก็ได้ทำการละหมาดมักริบต่อมาเขาได้ทำการเดินทางนะไปยังอีกเมืองหนึ่งtiba-tiba mendapat matahari belum lagi jatuh เพราะว่าที่เมืองนั้นเนี่ยดวงอาทิตย์ยังไม่ตกอย่างเช่นข้ามเดินทางด้วยความรวดเร็วนะว่าไปเรือไปที่เมืองที่มันพระอาทิตย์ยังไม่ตกที่ไหนล่ะพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะสแกนดิเนเวียอะไรพวกนั้นนะปรากฏว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะวาญิบอุลังงีกันซอละห์ญอเขาก็จะวาญิบและที่จะต้องทำการละหมาดอีกครั้งหนึ่งเมื่อไปถึงเมืองนั้นแล้วเมืองนั้นเพิ่งจะอาทิตย์ตกทีหลังนะวาญิบจะต้องละหมาดซ้ำนะdan Aisyah นะละหมาดวักตุอิชานะหน้าที่38เลข1ข้างล่างนั้น permulaan masuk waktu salat Isya itu dengan ngagak nah syafaq merah dan berpanjangannya hingga naik fajar shadiqนะเข้าเวลาละหมาดอิชาตั้งแต่แสงสีแดงที่ขอบฟ้านั้นหายไปและเวลาของละหมาดอิชานั้นทอดยาวไปจนกระทั่งถึงเวลาที่ไนท์ฟาญัรซอดิกแสงอาทิตย์
จริงๆขึ้นนะแสงฟาญัรซอดิกเข้าเวลาซุบฮ์นะดาเล่นย่อหลักฐานก็คือหลักฐานที่หนึ่งดารีอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาบารกาตอท่านหญิงอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านได้กล่าวว่าวะกานูยุศอลลูนัลอาตามาตาฟีมาบัยนะอัยยากีบะอัชชะฟะกูอิลาซุลุซิลไลลีอัลอาววาลีmaksudnya mereka ituนั้นก็คือหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์para sahabatนั้นmelakukan solat Isya pada waktu di antara gaib syafaq merah hingga sulus malam. Nah, yang pertama,บรรดาซอฮาบะห์นั้นได้ทำการละหมาดอิชาในเวลาช่วงตั้งแต่แสงแดงที่ขอบฟ้าหายไปจนกระทั่งถึง1 ใน 3ของช่วงกลางคืน1 ใน 3แรกของช่วงกลางคืนแล้วนะหะดีษนี้ริวายะห์โดยท่านอิหม่ามบุคอรีนะหะดีษที่2 dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuนะbahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda แท้จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้กล่าวว่าwaktu salatil isya'i ila nisfil laili al-awsat maksudnya waktu isya itu hingga setengah malam yang pertengahan nah ก็คือเวลาของละหมาดอิชานั้นจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนhingga setengah malam yang pertengahan จนถึงช่วงของกลางคืนtelah terdahulu nah takhrij hadis Abdullah bin Umar nah bagi isya itu 7 waktuนะสำหรับเวลาของละหมาดวักตุอิชานั้นมีอยู่ด้วยกันนะ7 เวลานะอันที่1วักตุฟาดิลัตเวลาที่ได้รับผลบุญนั้นก็คือกอดัรbarang yang terus salah dan barang yang bergantung dengannyaก็คือเวลาที่ได้ผลบุญก็คือช่วงเวลาที่นะเวลาที่เข้ากอดัรbarang yang terus salah dan barang yang bergantung dengannyaคือเวลาที่มันเพียงพอที่จะทำการละหมาดนะและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดนั้นนะนั่นเวลาจะได้ผลบุญ2วักตุอิคติยารเวลาที่สามารถจะเลือกเอาละหมาดได้นั้นก็คือแฮงโงซุลุสมาลัมก็คือจนกระทั่งถึง1/3ของกลางคืน1/3แรกกันแล้วนะอันที่3วักตุยาวาสวักตุที่วักตุยาวาสบิลากะเราะฮะห์ก็คือวักตุที่อนุญาตแล้วก็ไม่มักรุฮ์ก็คือแฮงโงกะลุวาร์ฟาญัรซอดิกฮารุใส่ทำและก็ไม่มักรุฮ์ด้วยนะจนกระทั่งถึงเวลาที่แสงอาทิตย์ขึ้นเข้าซุบฮ์นั่นแหละง่ายๆนะ4วักตุยาวาสsertaกะเราะฮะห์นะเวลาที่ฮารุสแต่ถือว่ามักรุฮ์นะก็คือ kemudian daripada fajar kazib nah tetapi sempat nah untuk menunaikan salatnya ก็คือเวลานี้นะถือว่าอนุญาตนะแต่ว่ามักรุฮ์ก็คือหลังจากฟาญัรกาซิบนะก็คือหลังจากที่แสงอรุณขึ้นแต่ว่ามันเป็นแสงอรุณที่ไม่จริงนะแต่ว่ายังมีเวลาเพียงพอที่จะทำการละหมาดได้นะคือเวลาฟาญัรนั้นมันจะมีฟาญัรกาซิบกับฟาญัรซอดิกนะฟาญัรกาซิบนี่มันจะมีแสงเป็นแสงสีขาวๆนะแสงผมจำแสงไม่ได้แล้วนะแสงขาวๆแต่มันจะมาก่อนฟาญัรซอดิกนะฟาญัรกาซิบนี่ยังไม่เข้าเวลาซุบฮ์นะแต่ใกล้แล้วแหละใกล้จะเข้าเวลาซุบฮ์แล้วนะทีนี้นะเวลานี้นั้นถ้าหากว่ายังทำละหมาดทันนั้นถือว่าฮารุสให้ทำแต่ว่ามักรุฮ์นะเวลาหลังจากฟาญัรกาซิบนั้น
วักตูที่5นั่นก็คือวักตูฮารอมัตนะก็คืออาคิรวักตูsekira tiada tulus salahnya วักตูที่ฮารามแล้วแหละวักตูที่ฮารามเนี่ยคือช่วงท้ายของเวลาโดยคำนึงว่าเวลานั้นไม่เพียงพอที่จะทำละหมาดให้เสร็จนะนั่นถือว่าฮารามแล้วนะวักตูที่6นั้นก็คือวักตูดอรูเราะห์วักตูที่อยู่ในช่วงคับขันนะก็คือวักตูhilang segala mane nah dan waktu yang masih ada ia qadar takbiratul ihram ก็คือเวลาซึ่งที่มันไม่มีข้อห้ามต่างๆในการละหมาดนะdan waktu yang masih ada ia itu และเวลาที่เหลืออยู่นั้นqadar takbiratul ihram มีเวลาแค่ตักบีรอตุนีรอมแค่นั้นเองนะฉะนั้นวักตูดารูเราะห์ไม่มีข้อห้ามต่างๆในการที่ละหมาดและในขณะนั้นแล้วก็มีเวลาเหลือแค่นะตักบีรอตุนีรอมนะก็ให้ตักบีรอตุนีรอมถือว่าเป็นวักตูดารูเราะห์ตอนนั้นนะเวลาที่7ก็คือวักตูซุรเวลาที่มีความจำเป็นวักตูมักริบ bagi mereka yang bersolah jamak takdim ก็คือการทำละหมาดอิชาในเวลามักริบนั่นแหละทำเป็นยามะตักดีมนั้นนั้นเป็นเวลาอิชาที่เป็นวักตุอุซุรนะมีทั้งหมด7เวลานะของละหมาดอิชานี้ก็บาบาชดีก็ได้เอาหนังสือที่อ้างอิงมา 3-4 เล่มนะก็ไปดูได้นะเช่นหนังสือฟิกฮุลหนังสือชาเราะห์มุฮัซซับหนังสือฟิกฮุลอิสลามีหนังสือมุกนีมุฮตัดและอีอานะไปดูได้อาชีอะบายูรีอะไรก็มีนะตรงนี้ท่านในอ่านหนังสือก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะที่หน้า39 disunat takhir salat isya dari awan waktunya นะสุนัตให้ทำการล่าช้าในการที่จะเริ่มละหมาดอิชาตอนช่วงที่เริ่มเข้าเวลานั้นให้ล่าช้าไปสักนิดนึงดาเล่นย่อหลักฐานในเรื่องนี้ก็คือหะดีษที่1 dari Aisyah radhiyallahu anha จากท่านหญิงไอชะห์ได้กล่าวว่าอะตามันนบียูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาตะไลละตินฮัตตาซาฮะบะอามัตุลไลลิวะฮัตตานามาอัฮลุลมัสยิดซุมมาคอรจาฟะศ็อลลาฟะกอลอินนะฮูลาวักตุฮาลาลาอัลอาชักกุอะลาอุมมะตีmaksudnyaเป้าหมายของหะดีษนี้ก็คือpada satu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentakhirkan salat Isya-nyaในคืนหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้ทำการล่าช้าและในการทำละหมาดอิชา hingga hilanglah kebanyakan malam hingga hilanglah kebanyakan malam จนกระทั่งว่ามันhilanglah kebanyakan malam จนกระทั่งกลางคืนส่วนมากนั้นได้หายไป dan tidurlah ahli masjid และจนกระทั่งว่าบรรดาคนที่อยู่ในมัสยิดนั้นได้พากันนอนไปแล้ว kemudian beliau keluar lalu ia bersolah หลังจากนั้นท่านนบีก็ได้ออกมาและก็ได้ทำการละหมาด maka bersabdanya ดังนั้นท่านก็ได้กล่าวว่าsesungguhnya inilah waktunya นี่แหละคือเวลาของมันนะ jikalau tidak jadi kepayahan atas umat aku ถ้าหากว่ามันไม่เป็นความยากลำบากสำหรับอุมัตของฉันนะหะดีษนี้รายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิมรายงานโดยท่านนาซาอีนะแล้วก็หะดีษที่2นะ dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda แท้จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าลาลาอันอัชักกุอะลาอุมมะตีละอามัรตุฮุมอัยยุอัคคิรุลอิชาอิลาซุลุซิลไลลิatau nisfihi maksudnya jika tiada kepayahan atas umatku nascaya aku suruhkan mereka mentakhirkan salat isya ถ้าหากว่าไม่เป็นความยุ่งยากนะสำหรับอุมัตของฉันแน่นอนว่าฉันจะใช้พวกเขานั้นได้ทำการล่าช้าในการทำละหมาดอิชา
แห่งงอซุลุสมาลัมจนกระทั่งถึง1/3ของกลางคืนตัวsetengah malam หรือว่าจนกระทั่งถึงเวลานู่นแหละเที่ยงคืนนั่นแหละนะค่อยทำการละหมาดนั้นหะดีษนี้รายงานโดยท่านติรมิซีนะรายงานโดยอิบนุมายะห์นะรายงานโดยโดยท่านติรมิซีท่านอิบนุมายะห์นะหะดีษที่3dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu จากท่านซะอีดอัลคุดรีนะberkatanya ท่านกล่าวว่าintazarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatan salatal isya'i hatta dhahaba nahwun min syatril laili qala faja'a fasalla bina thumma qala khuzu maqa'idakum fa innan nas qad akhadhu madaji'ahum wa innakum lan tazalu fi salatin munzum tazartumuha walaula dha'fu dha'ifi wasaqa mustaqimi wa hajatu dhil hajati la akhartu hadhihi salata ila syatril laili. Maksudnya pada sewaktu malam kami menunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan salat Isya.ท่านอบีซะอีดอัลคุดรีนั้นท่านได้กล่าวว่าในคืนหนึ่งฉันได้ทำการเฝ้ารอท่านรอซูลุลลอฮ์เพื่อที่จะทำการละหมาดอิชาhingga hilang sekadar setengah malam จนกระทั่งว่ามันล่วงเลยมาถึงช่วงกลางเที่ยงคืนkatanya Rasulullah datang ท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นก็ได้มาlalu bersalah serta kami แล้วก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้ทำการละหมาดพร้อมกับพวกเราKemudian beliau bersabda หลังจากนั้นท่านก็ได้กล่าวว่าambilkanlah tempat duduk kamu ท่านจงเอาสถานที่นั่งของท่านเถิด sesungguhnya manusia itu mereka mengambil tempat tidur mereka แท้ที่จริงแล้วมนุษย์นั้นก็ได้พากันยึดเอาที่สำหรับหลับนอน dan kamu itu senantiasa dalam pahala amalan salat และท่านนั้นจะคงอยู่ในผลบุญของการทำการละหมาดsemenjak kamu menunggukannya ตราบเท่าที่ท่านนั้นได้ทำการรอคอยนะรอคอยที่ละหมาดนั้นนะ jika tiada dhaif lah orang yang dhaif ถ้าหากว่าคนที่อ่อนแอนั้นเขาไม่อ่อนแอ dan sakitlah pesakit และคนที่เจ็บป่วยนั้นก็ได้เจ็บป่วย dan hajat orang mempunyai hajat และคนที่มีภาระมีความมีอะไรล่ะมีธุระนะและธุระของผู้ที่มีธุระนั้นnasya aku mentakhirkan ini salah hingga setengah malam แน่นอนว่าฉันจะทำการละหมาดอิชาเนี่ยนะจะให้ล่าช้าออกไปโน่นจนกระทั่งโน่นจะทำสักประมาณเที่ยงคืนนึงนั่นแหละถ้าหากว่าคนนึงเขาไม่คนอ่อนแอเขาก็ไม่อ่อนแอคนที่เจ็บป่วยเขาไม่เจ็บป่วยคนที่มีธุระอะไรเขาก็ไม่ได้ติดธุระอะไรนะฉันก็จะทำการละหมาดอิชามันล่าช้าออกไปจนกระทั่งนู่นแหละถึงเที่ยงคืนนั่นแหละเพราะฉะนั้นใครละหมาดเที่ยงคืนอิชาเราจะไปว่าเขาว่าขี้คลานมึงนี่สุนนะนบีนี่ หลักฐานว่าอย่างนี้นะหะดีษริวายะห์อบูดาวูดนะรายงานโดยท่านอบูดาวูดรายงานโดยท่านนาซาอีรายงานโดยอิบนุมายะห์นะรายงานโดยอิบนุฮุซัยมะห์นะ dari hadis tersebut para ulama berpendapat bahwa disunatkan takhir salat Isya นะจากบรรดาหะดีษที่กล่าวมานี้หลายๆหะดีษที่กล่าวมานี้บรรดาอุลามะมีทัศนะว่าแท้จริงแล้วสุนัตให้ทำการละหมาดอิชาให้ล่าช้าหน่อยnah dan kerana bahawa Rasulullah sendiri pun tidak bermawazabah atasnya
เพราะแท้จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์เองก็ไม่ได้ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะmawazabah atasnya nih karena kepayahan ke atas orang yang bersolah นะเพราะว่าความยากนะที่มันประสบกับผู้ที่ทำการละหมาดนั้น sesungguhnya beliau memalahazahkan kelakuan makmum นะ belakangnya เพราะว่าท่านนบีนั้นแท้จริงแล้วท่านได้คำนึงถึงความอะไรล่ะความยากลำบากอะไรของที่มันจะประสบกับคนที่ละหมาดตามท่านนั่นแหละนะไปกดย่อนะ satu ketika beliau mensegerakan solat Isya satu ketika yang lain pula beliau mentakhirkannyaบางครั้งท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านก็ทำการรีบละหมาดอิชาแต่ขณะที่บางครั้งท่านก็ทำการล่าช้าในการละหมาดอิชานั่นแหละแสดงว่าถ้าหากว่าละหมาดอิชาดึกๆไปได้นี่ก็ยิ่งดีนะdalilnya หลักฐานหะดีษญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ berkata หลักฐานจากท่านญาบิรได้กล่าวว่าkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli zuhra bil hajirati wal asra wal syamsu naqiyatun wal maghriba idza wajabat wal isya'a ahyanan yuakhiruha wa ahyanan wa yu'ajjilu kana idza ra'ahum qad ijtama'u ajjala wa idza ra'ahum qad abta'u akhara was-subha kanu aw qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasin นะmaksudnya เป้าหมายของหะดีษนี้ก็คือ Rasulullah melakukan solat zuhri nah ketika bersangat panas tengah hari Rasulullah นั้นท่านได้ทำการละหมาดซุฮรีในขณะที่อากาศมันร้อนในช่วงของกลางวันsetelah gelincir nahในขณะที่ดวงอาทิตย์มันคล้อยdan melakukan solat asar sedangkan matahari masih bersihและท่านได้ทำการละหมาดอัสรีในขณะที่ดวงอาทิตย์นั้นมันยังmasih bersih มันยังสะอาดyakni belum jatuh ก็คือดวงอาทิตย์ยังไม่ตกนะ beliau melakukan solat maghrib ketika jatuh matahari และท่านก็ได้ทำการละหมาดมักริบในขณะที่ดวงอาทิตย์ตก dan solat isya satu ketika beliau takhirkannya satu ketika yang lain beliau mengsegerakannya และท่านได้ทำการละหมาดอิชาโดยที่บางครั้งท่านนั้นsatu ketika beliau takhirkannya ท่านก็ได้ทำการละหมาดล่าช้าออกไปนะ satu ketika yang lain beliau mengsegerakannya ในขณะที่บางครั้งท่านก็ได้ทำการละหมาดอย่างเร็วเมื่อเข้าเวลานั้นนะ apabila beliau melihat mereka sudah berkumpul beliau mengsegerakannya เมื่อไรที่ท่านนั้นได้เห็นว่าmereka sudah berkumpul ก็คือถ้าหากว่าเห็นว่าคนนั้นเสร็จสิ้นแล้วจากความยุ่งยากอะไรทั้งหลายนั้น beliau mengsegerakannya ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็จะทำการละหมาดโดยเร็ว dan apabila melihat mereka berlambatan beliau mentakhirkannya แต่ถ้าหากว่าเห็นว่าคนนั้นกำลังล่าช้าในการที่จะมาละหมาดนั้นท่านก็ได้ทำการละหมาดให้มันช้าออกไป dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau mereka itu melakukan solat subuh และท่านรอซูลุลลอฮ์และคนเหล่านั้นก็ทำการละหมาดซุบฮ์ketika gelap ในขณะที่ยังมืดอยู่ในช่วงอาคิรมาลัมในช่วงที่มันเป็นช่วงท้ายของกลางคืนนั่นแหละก็คือเข้าซุบฮ์นั่นแหละนะหะดีษริวายะห์บุคอรีหะดีษนี้รายงานโดยท่านบุคอรีนะรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมนะแสดงว่าละหมาดอิชานั้นก็มีทั้งที่ท่านรีบละหมาดแล้วก็ท่านก็ล่าช้าเวลาออกไปมันก็มีนะdan subhi นะเวลาซุบฮ์เลข1ข้างล่างนั้น para ulama telah ijma bahwa masuk waktu salat subuh itu
Setelah keluarnya fajar shadiq, nahบรรดาอุลามะนั้นมีอิจมามีความเห็นตรงกันทั้งหมดนะว่าเข้าเวลาวักตุซุบฮ์นั้น setelah keluar fajar shadiq เมื่อเข้าเมื่อมีแสงจริงฟัจรซอดิกนะไม่ใช่ฟัจรกาซิบนะฟัจรซอดิกนี้ขึ้นนะแสงอรุณจริงขึ้นนั้นนั้นเข้าเวลาซุบฮ์hingga keluar matahari แล้วก็ดำเนินทอดยาวไปจนกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละหมดเวลาซุบฮ์แต่เล่นย่อหลักฐานในเรื่องนี้ก็คือหะดีษอับดุลลอฮ์บินอุมัรอิบนินัสนะก็คือหะดีษจากท่านอิบนุอุมัรบินอัสนะรอฎิยัลลอฮุอันฮุbahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tadi dan Rasulullah ได้กล่าวว่าwa waqtu salatil subhi min tulu'il fajri ma lam tatlu asy-syamsu maksudnya waktu salat subuh itu formulaannya dari naik fajar shadiq เข้าเวลาซุบฮ์นั้นตั้งแต่ที่เริ่มมีฟัจรซอดิกขึ้นแสงอรุณจริงขึ้นนั่นแหละสลามมอติอาดอนไนมาตาฮารีและเวลานั้นจะคงอยู่ตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะหะดีษริวายะห์มุสลิมรายงานโดยท่านมามุสลิมโดยท่านอะห์มัดโดยอบูดาวูดนะโดยท่านบัยฮะกีwaktu subuh bagi waktu subuh bagi subuh itu 6 waktu สำหรับเวลาซุบฮ์นั้นมีอยู่ด้วยกัน6เวลาที่1วักตุฟาดิลัตเวลาที่ได้ผลบุญนั้นก็คืออวาลวักตุญอเวลาที่เริ่มเข้าวักตุซุบฮ์นั่นแหละเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะวักตุอิคติยารวักตุอิคติยารก็คือเวลาที่เลือกเอาก็คือberpanjangannya hingga cawaco จนกระทั่งว่าแสงสว่างนั้นปรากฏชัดแล้วนะวักตุที่3คือวักตุยาวาตันปอมักรุคือharusแต่ไม่มักรุก็คือเฮงโงนะไม่รอจนกระทั่งว่าแสงสีแดงนั้นขึ้นนะอนุญาตแล้วก็ไม่ถือว่ามักรุวักตุยาวาsertaมักรุก็คือวักตุที่มักรุก็คือเบอร์สังัดตันไม่รอมันสีแดงมากแล้วนะแสงสีแดงมากแล้วอาทิตย์จะใกล้จะขึ้นแล้ววักตุยังwaktu yang baki itu nah waktu yang baki itu เวลาที่ยังเหลืออยู่นั้นสเปะนะuntuk menunaikan salat คือแต่ว่าเวลานั้นยังเหลือพอที่จะละหมาดให้เสร็จนั้นก็คือเวลานั้นคือแดงมากแล้วแหละอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วก็คือท้ายๆเวลาแล้วเวลาก็จะหมดแต่เวลานั้นยังพอที่จะละหมาดให้เสร็จอันนั้นจะว่าสรตอมักรุharus แต่ว่ามักรุนะเวลาที่5วักตุฮารามนะก็คืออาคิรวักตุญอในช่วงท้ายของเวลาสักกิรอญอติดะตุลุสซอลาห์ญอเวลานั้นไม่เพียงพอที่จะทำละหมาดให้เสร็จนะนั่นแหละก็เรียกวักตุฮารามนะเวลาที่6วักตุดอรูเราะห์วักตุดอรูเราะห์ก็คืออาคิรวักตุapabila hilang keselamanyaคือวักตุที่มันเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีข้อห้ามใดๆdan bagi itu qadar takbiratul ihram และเวลาที่เหลืออยู่นั้นมีเพียงพอแค่การตักบีรอตุลอิห์รอมนะเวลาดอรูเราะห์นะวัลลอฮุอะลัมเอาเท่านั้นนะคราวหน้ามาขึ้นหน้าที่42นะtiada harus meninggalkan shalah